มังกรนั้นเป็นสัตว์ในตำนานที่ทรงพลังน่าเกรงขามและได้รับการเคารพนับถือมากที่สุดชนิดหนึ่งทั้งยังได้รับความนิยมและปรากฏตัวอยู่ในวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลกโดยแต่ละวัฒนธรรมจะตีความมังกรในแบบฉบับของตนเองให้สอดคล้องกับบริบทของผู้คนในสังคมจึงไม่แปลกที่สัตว์ในตำนานชนิดนี้จะมีรูปลักษณ์ที่หลากหลายตั้งแต่เหมือนกับงูยักษ์มังกรปีศาจไปจนถึงมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการกราบไหว้บูชาซึ่งในคลิปนี้จะมาสำรวจกันครับว่ามังกรในแต่ละตำนานความเชื่อจะมีรูปลักษณ์แบบใดบ้างและผู้คนในแต่ละวัฒนธรรมมีความคิดต่อสิ่งมีชีวิตในตำนานชนิดนี้อย่างไรกันบ้างครับ 1. มังกรในตำนานกรีกโรมันโบราณในภาษากรีกโบราณคำว่ามังกรจะมีความหมายกินความไปถึงงูหรืองูพิษมีเรื่องเล่าและตำนานมากมายที่กล่าวถึงงูพิษขนาดใหญ่และมีพลังเหนือธรรมชาติดังนั้นหากสามารถพิชิตมังกรได้ก็จะถือเป็นการยืนยันถึงสถานะวีรบุรุษของบุคคลผู้นั้นและได้รับการยกย่องเกือบจะมีสถานะเทียบเท่าเทพเจ้าตามคำกล่าวของกวีชาวกรีกเฮซิโอดระบุว่าแม้แต่เทพซูสเองก็เคยต่อสู้กับไทฟอนสัตว์ประหลาดที่มีหัวคล้ายงูกว่า100 หัวที่สามารถพ่นไฟได้หรือแม้แต่วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เฮราคลิสหรือเฮอร์คิวลิสที่ต้องปฏิบัติภารกิจอันยากลำบาก12ประการหนึ่งในนั้นก็คือการกำจัดไฮดราแห่งเลอนาสัตว์ประหลาดงูหลายหัวซึ่งแม้ว่าเฮราคลิสจะเป็นถึงวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แต่เขาก็ยังต้องการความช่วยเหลือจากหลานชายอย่างไอโอเลอัสเพื่อเอาชนะมังกรตัวนี้ส่วนเจสันวีรบุรุษชาวกรีกในตำนานขนแกะทองคำก็ต้องพิสูจน์ความกล้าหาญด้วยการต่อสู้กับมังกรโครเชียนหรือมังกรโครคิคอสงูยักษ์ที่คอยเฝ้าพวกแกะอยู่นอกจากนี้ในมหากาพย์เมตาโมร์โฟซิสของโอวิดกวีชาวโรมันยังบรรยายถึงมังกรในตำนานการสถาปนาเมืองทีฟส์ของกรีกเอาไว้ว่าแคดมัสเจ้าชายชาวฟินิเซียนเดินทางมายังกรีกเพื่อเสาะหาสถานที่สร้างเมืองโดยในระหว่างที่เขาทำตามคำชี้แนะจากเทพยากรแห่งเดลฟีให้ติดตามวัวตัวหนึ่งไปวัวได้หยุดนิ่งที่น้ำพุศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพแอริสซึ่งมีมังกรเฝ้าอยู่แคดมัสจึงสังหารมังกรไปด้วยหอกจากนั้นก็หว่านฟันของมังกรลงไปเหมือนหว่านเมล็ดพันธุ์ตามคำแนะนำของเทพีอาทินาทันใดนั้นก็เกิดเป็นบรรดานักรบลุกขึ้นจากพื้นและต่อสู้กันเองจนเหลือเพียง5 คนสุดท้ายจากนั้นนักรบทั้ง5ได้ตกลงสงบศึกและช่วยกันก่อตั้งเมืองทีฟส์ร่วมกับแคดมัสนอกจากในตำนานวีรบุรุษแล้วชาวโรมันก็ยังเขียนถึงมังกรในฐานะสัตว์ตามธรรมชาติด้วยเช่นในงานเขียนประวัติศาสตร์ธรรมชาติของผู้อาวุโสไพลนีได้เล่าถึงมังกรควบคู่ไปกับช้างว่าสัตว์ทั้งสองชนิดเป็นสัตว์พื้นเมืองของอินเดียและเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันโดยช้างเป็นสัตว์เลือดเย็นที่ล่อตาล่อใจมังกรซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ามากแต่เมื่อช้างถูกมังกรดูดเลือดจนหมดตัวก็อาจล้มทับมังกรจนทำให้มังกรตายได้ 2. มังกรในตำนานอียิปต์โบราณตามความเชื่อในอารยธรรมอียิปต์โบราณเรื่องราวเกี่ยวกับมังกรหรืองูใหญ่มักสืบเนื่องมาจากการที่ชาวอียิปต์เฝ้ามองธรรมชาติและต้องการอธิบายถึงพลังแห่งธรรมชาติผ่านสัตว์ในตำนานที่ทรงพลังเหล่านี้มังกรถือเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานที่สื่อถึงความไม่เป็นระเบียบการป้องกันและความแข็งแกร่งมีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมอียิปต์ด้วยการปรากฏในงานภาพวาดงานแกะสลักคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์และพิธีฝังศพรวมถึงเครื่องรางที่มักนำมังกรมาใช้เป็นสัญลักษณ์ในการป้องกันภัยร้ายและเพื่อจุดประสงค์ทางจิตวิญญาณซึ่งเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ถึงความสำคัญของสัตว์ในตำนานชนิดนี้ในชีวิตของชาวอียิปต์โบราณโดยเรื่องราวเกี่ยวกับมังกรนั้นเริ่มต้นขึ้นในสมัยราชวงศ์ตอนต้นซึ่งบรรยายไว้ว่ามังกรเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายกับงูขนาดใหญ่ไม่สามารถพ่นไฟได้มีบทบาทเป็นทั้งผู้ปกป้องและผู้ทำลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังชั่วร้ายและพลังที่ดีเช่นอาเปปมังกรหรืองูยักษ์ที่เชื่อกันว่าอาศัยอยู่ในโลกใต้พิภพเป็นตัวแทนของกำลังที่ต่อต้านระเบียบที่เทพเจ้ารักษาไว้และเป็นตัวแทนของการต่อสู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดระหว่างความสงบเรียบร้อยและความไม่เป็นระเบียบตรงข้ามกับเมเฮนงูผู้พิทักษ์ที่มีสถานะเป็นเทพเจ้าที่เชื่อกันว่าคอยเฝ้าดูแลเทพราเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ระหว่างการเดินทางในยามค่ำคืนผ่านไปยังโลกเบื้องล่าง 3. มังกรในตำนานยุโรปเหนือ
เวิร์มเป็นคำภาษาอังกฤษโบราณที่หมายถึงมังกรซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับออมหรืองูยักษ์ในภาษานอร์สโบราณเป็นมังกรมีปีกในบางกรณีก็อาจจะมีขาด้วยและสิ่งที่มังกรในตำนานทั้งสองนี้เป็นและแตกต่างจากความเชื่อในปัจจุบันก็คือพวกมันมีลมหายใจเป็นกรดและมีพิษและไม่สามารถพ่นไฟได้เช่นเดียวกับตำนานกรีกโรมันโบราณการสังหารสัตว์ร้ายตัวนี้ได้จะถือเป็นเครื่องหมายของความกล้าหาญในตำนานเยอรมันโบราณและในขณะที่เทพซูสสังหารไทฟอนเทพทอก็โจมตียอมมุนกันงูยักษ์แห่งโลกมนุษย์ตามตำนานนอร์สด้วยเช่นกันรวมไปถึงต้นแบบของผู้สังหารมังกรในตำนานนอร์สอย่างซีเกิร์ตหรือซิกฟรีดวีรบุรุษในตำนานผู้สังหารมังกรฟาฟเนียโดยตำนานเล่าว่าซีเกิร์ตได้รับการเลี้ยงดูจากคนแคระชื่อเรจินซึ่งเรจินมีพี่ชายชื่อฟาฟเนียเป็นผู้ปกป้องขุมทรัพย์มหาศาลเดิมทีฟาฟเนียเป็นยักษ์แต่ว่าถูกสาปให้เป็นมังกรเพราะความโลภเรจินบอกเรื่องนี้กับซีเกิร์ตและตีดาบให้ซีเกิร์ตนำไปใช้สังหารฟาฟเนียได้สำเร็จนอกจากฟาฟเนียในบทกวีอังกฤษโบราณก็มีมังกรทำหน้าที่คอยเฝ้าสมบัติก่อนที่จะถูกสังหารโดยเบลวูฟวีรบุรุษชาวกิสโดยได้รับความช่วยเหลือจากนักรบหนุ่มนามวิกัฟแต่หลังจากการต่อสู้เบลวูฟได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตตามไป 4. มังกรในตำนานยุคกลางของยุโรปยุคกลางในยุโรปเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมที่สำคัญด้านความเชื่อจากการบูชาเทพเจ้าและวีรบุรุษมาสู่การนับถือศาสนาคริสต์และถึงแม้ว่าลัทธิความเชื่อของคนในสังคมจะเปลี่ยนไปแต่มังกรก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งลางร้ายในจินตนาการของคริสเตียนในยุคกลางโดยมักจะเชื่อมโยงถึงภัยพิบัติและปีศาจร้ายในงานเขียนประวัติศาสตร์กษัตริย์แห่งอังกฤษหรือบริเตนของเจฟฟรีย์แห่งมอนมัธบรรยายถึงมังกรไว้ตอนที่เมอร์ลินบอกกับกษัตริย์เวอร์ติเกิลผู้ปกครองอังกฤษก่อนหน้ากษัตริย์อาเธอร์ว่าเมื่อใดที่มังกรขาวมีชัยชนะเหนือมังกรแดงจะถือเป็นสัญญาณแห่งการสิ้นสุดลงของอาณาจักรอังกฤษที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับการรุกรานของพวกแซกซอนแม้ว่าเจฟฟรีย์แห่งมอนมัธจะเป็นนักบวชและเรื่องราวมังกรจะไม่เกี่ยวกับศาสนาโดยตรงแต่การเขียนถึงมังกรยังเชื่อมโยงไปถึงตำนานกษัตริย์อาเธอร์ผู้โด่งดังในเวลาต่อมาที่มีความเชื่อว่าเหล่าอัศวินโต๊ะกลมของกษัตริย์อาเธอร์ได้แสดงความกล้าหาญด้วยการปราบมังกรตั้งแต่ศตวรรษที่ 12 เป็นต้นมาตัวอย่างเช่นอีเวนหนึ่งในอัศวินโต๊ะกลมมีเพื่อนเป็นสิงโตที่เขาช่วยให้รอดชีวิตมาจากมังกรที่ถูกมองว่าเป็นปีศาจและต้องร่วมมือกันพิชิตความชั่วร้ายนี้ 5. มังกรในตำนานจีนและญี่ปุ่นสำหรับฝั่งภูมิภาคเอเชียชนชาติที่มีความผูกพันกับมังกรมากที่สุดคงหนีไม่พ้นจีนโดยมังกรในตำนานจีนมักเกี่ยวข้องกับโชคลาภเชื่อกันว่ามังกรเป็นผู้นำสมบัติมามอบให้มากกว่าจะหวงหรือกักตุนไว้ซึ่งแตกต่างจากมังกรของฝั่งตะวันตกยิ่งไปกว่านั้นในสมัยราชวงศ์หมิงนักวิชาการยังยกย่องสรรพคุณทางยาที่ทำจากกระดูกมังกรแม้ว่ากระดูกเหล่านี้แท้จริงแล้วจะเป็นกระดูกไดโนเสาร์ก็ตามแพทย์และนักสมุนไพรชาวจีนหลี่ฉือเจินอ้างว่ามังกรเกิดมาจากไข่มีความชื่นชอบหยกแต่กลัวเหล็กกินนกนางแอ่นเป็นอาหารและลมหายใจที่ร้อนแรงของมันนั้นสามารถเผาไหม้ทุกอย่างได้แม้กระทั่งน้ำเนื่องจากมังกรได้รับการยกย่องว่าเป็นสิ่งมีชีวิตทรงพลังที่ควบคุมปรากฏการณ์ต่างๆเช่นฝนและพายุด้วยเหตุนี้ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นไปจนถึงราชวงศ์ชิงจักรพรรดิจีนจึงมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับมังกรโดยจักรพรรดิบางพระองค์อ้างว่าเป็นร่างจุติของมังกรศักดิ์สิทธิ์ตรงกันข้ามกับในญี่ปุ่นในตำราโบราณโคจิกิหรือบันทึกเรื่องราวสมัยโบราณซึ่งเป็นตำราภาษาญี่ปุ่นเล่มแรกที่ยังหลงเหลืออยู่โอโนะยาสุมาโระได้แต่งเรื่องราวเกี่ยวกับต้นกำเนิดชาติญี่ปุ่นขึ้นมาโดยพยายามทำให้ตำแหน่งการปกครองของเหล่าราชวงศ์ได้รับความชอบธรรมด้วยการกล่าวถึงชาติกำเนิดที่สืบเชื้อสายบรรพบุรุษมาจากเทพเจ้าซึ่งรวมไปถึงการกล่าวถึงเทพซูซาโนะโอะเทพเจ้าแห่งทะเลและพายุในศาสนาชินโตซึ่งเป็นผู้สังหารยามาตโนะโอโรจิจอมอสูรที่มีรูปลักษณ์เป็นมังกรหรืองูยักษ์8หัว 6. มังกรในตำนานอินเดียมังกรเป็นตัวละครในตำนานที่ทรงพลังและมีความหมายหลากหลายในวัฒนธรรมต่างๆทั่วทั้งเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สำหรับในอินเดียสิ่งมีชีวิตในตำนานที่เรียกว่ามังกรเทียบได้กับวริตราหรืออหิที่มีความหมายว่างูปีศาจร้ายต้นตอของความแห้งแล้งวริตรามีรูปลักษณ์เป็นสัตว์เลื้อยคลานคล้ายงูที่มีขนาดใหญ่กว่าภูเขาและสูงเทียมฟ้า
ในบทบรรยายของคัมภีร์พระเวทวริตราเป็นอสูรที่กักขังแม่น้ำทั้งโลกไว้ทำให้เกิดความแห้งแล้งทำให้มวลมนุษย์ต้องทุกข์ยากจากความอดอยากแม้ว่าวริตราจะไม่สามารถพ่นไฟได้แต่ก็ถูกมองว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือปรปักษ์ของพระอินทร์เทพเจ้าแห่งฝนของศาสนาฮินดูและในตอนจบพระอินทร์ก็สามารถปราบวริตราลงได้หลังจากการต่อสู้ยาวนานเป็นเวลา1 ปีด้วยความช่วยเหลือจากพระวิษณุน้ำจึงกลับคืนสู่พื้นโลกยุติภัยแล้งได้สำเร็จส่วนในพุทธศาสนานิกายมหายานมังกรเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเมตตากรุณาโดยสักการะราชาแห่งท้องทะเลหรือนาคราชเป็นเทพผู้พิทักษ์คุ้มครองผู้ยิ่งใหญ่ทั้งยังเป็นเทพแห่งน้ำที่ควบคุมฝนนอกจากนี้ยังมักปรากฏอยู่ในรายชื่อราชาแห่งมังกรผู้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าสักยมุนีและเป็นบุคคลสำคัญที่ร่วมสนทนากับพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ในบางครั้งสิ่งที่ทำให้นาคราชมีความคล้ายคลึงกับมังกรคือเรื่องของรูปลักษณ์ซึ่งตามคำบอกเล่าของนักวิชาการมังกรของจีนก็มีลักษณะและตำนานที่คล้ายคลึงกับนาคราชในพุทธศาสนา